สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในนามของคสช.นะครับก็ผมอยากจะเรียนความคืบหน้าของการดำเนินงานในทุกๆด้านที่ผ่านมาดังนั้นเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีก กลาคว่ำจองจำเราในเงามืดใต้กับดักยาวยืดของความเชื่อเย็นเยียบเหมือนจะเชือดให้เลือดเนื้อถูกแล่เถือไปทั้งตัวทั้งหัวใจโลกแต่ก่อนไม่ได้กลมเหมือนส้มเกลี้ยงมันเคยแบนเหมือนเขียงใบใหญ่ๆคัมภีร์เหมือนคมมีดที่เงื้อไว้คอยบั่นคอใครที่เชื่อว่าโลกกลมคนไม่เคยจะเท่ากันสวรรค์นรกทั้งคนขึ้นคนตกถูกกดข่มใต้ผืนฟ้าแห่งราชาชาตินิยมเราก้มหน้าไปไม่เห็นเงาเพื่อนเอ๋ยเราวันนั้นร่วมกันสู้ไม่ยอมอยู่ใต้กรอบระบอบเก่าเราปั้นโลกจนกลมด้วยมือเรายืนหยัดเทียมเท่าและเป็นไทยวันนี้โลกที่เราเห็นอยู่ต่อหน้าถูกกะลาครอบทับกลับไปใหม่กระบอกปืนบานออกเหมือนดอกไม้ความชั่วร้ายเปลี่ยนสีกลับดีงามเพื่อนเอ๋ยเราไม่อาจปลูกต้นไม้ในรอยกระสุนที่ปรุพรุนมืดดำด้วยคำถามทั้งไม่อาจดับไฟใต้ผืนน้ำที่ร้อนลามลุกไหม้ไปถึงฟ้าใครว่าเราต้องเสียงดังลำพังกระซิบแม้ไกลลิบก็ได้ยินอยู่ต่อหน้าความจริงแท้นั้นแม้เพียงกระพริบตาอาจปลุกใจเราให้กล้าเหมือนวันนั้นอาจปลุกใจเราให้กล้าเหมือนวันนั้นเราจะทำความฝันให้เป็นจริงหรือจะทำเรื่องจริงให้เป็นฝันเราตื่นอยู่ในโลกใบเดียวกันหรือหลับฝันในโลกคนละใบเราตื่นอยู่ในโลกใบเดียวกันหรือหลับฝันในโลกคนละใบให้เธอประชาชนคือมันจะมี2กลุ่มแหละกลุ่มที่สนับสนุนเรากับกลุ่มที่มองว่าเราทำอะไรปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับกลุ่มที่มองว่าเราทำอะไรปัญญาอ่อนเนี่ยคือเขาไม่พยายามทำความเข้าใจอ่ะแต่ไม่เป็นไรคือสมมุติ100 คนที่ไม่เห็นด้วยกับเรามีคนหนึ่งมันเก็ตในสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยเราก็แฮปปี้แล้วเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกจริงกิจกรรมอ่านหนังสือนี่ถือว่าเราว่าส่วนตัวว่ามันเล็กน้อยมากถ้าเทียบกับคนที่แบบว่าวิ่งเข้าใส่ทหารหรือแบบตะโกนไล่ตะโกนด่าคือมันไม่ได้ใช้ความกล้าหาญเท่ากันเลยเพียงแต่ว่าในสังคมที่คณะรัฐประหารเนี่ยพยายามจะปกครองด้วยความกลัวเนาะทำให้คนกลัวห้ามชู3 นิ้วห้ามกินแซนด์วิชห้ามนู่นห้ามนี่ตัวเองเนี่ยจริงๆไม่ใช่แอคทิวิสต์อะไรเลยก็เป็นพนักงานออฟฟิศ1 คนแต่ว่าเรามีจุดยืนของเราคือเราไม่เห็นด้วยกับรัฐประหารแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งถ้ามีวิธีการให้เราแสดงออกได้สักอย่างหนึ่งเราก็อยากจะทำเราเริ่มจากหนังสือ1984เพราะมันด้วยตัวหนังสือเองเนี่ยมันสะท้อนอะไรบางอย่างที่มันเหมาะเจาะกับสถานการณ์ในบ้านเมืองเราตอนนี้คือถ้าเกิดเราทำแบบนี้อย่างที่พี่นกเล่าให้ฟังถ้าเราทำอย่างนี้ในนิวยอร์กคนก็อาจจะแบบธรรมดาของพวกมึงอ่ะทุกคนก็อ่านอ่ะแต่คือเมืองไทยคือแบบว่าคนรู้นะคือพอครั้งที่2ครั้งที่3นี่คนรู้เลยแหละครั้งที่ไปอ่านที่สกายวอล์กตรงสยามไปเซ็นทรัลเวิลด์อะค่ะมีนักข่าวต่างประเทศที่เขามาทำข่าวแล้วเขาก็พยายามจะไปสัมภาษณ์คนเดินผ่านไปผ่านมาเพราะว่าเขาหยุดแล้วก็ถ่ายรูปนักข่าวต่างประเทศพยายามจะไปสัมภาษณ์ว่าแบบว่ารู้ไหมว่าทำอะไรอะไรเงี้ยก็
เขาไม่ยอมให้สัมภาษณ์นะแต่เขาบอกว่ารู้ว่าพวกนี้คือแบบว่าอ่านหนังสือต้านรัฐประหารเพราะว่ามันด้วยความที่มันผิดฝาผิดตัวเนี่ยแหละมันยิ่งชัดเจนอาทิตย์หน้าจะมาแสดงสัญลักษณ์ที่นี่อีกไหมคะรอดูว่ามีคนมาไหมครับผมไม่ใช่ผู้นำอ่ะผมเป็นไม่รู้สิโดยส่วนตัวเองโดยส่วนตัวเหรอครับก็รอดูว่ามีใครจะนัดอะไรไหมถ้าไม่มีถ้าเขายอมแพ้กันหมดก็ช่วยไม่ได้หนูว่าในขณะที่เขาบอกว่ากำลังคืนความสุขใช่ไหมคะแล้วก็สร้างความปรองดองเนี่ยมันเป็นแค่ความสุขของคนกลุ่มเดียวหรือเปล่าที่มันถูกคืนไปแต่ว่าในขณะที่มันมีคนจำนวนหนึ่งที่อยู่อย่างหวาดกลัวก็หลังรัฐประหารนะฮะมันก็เกิดเหตุการณ์มีผู้ชุมนุมมันเหมือนไม่มีแกนนำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความวุ่นวายมีคนที่โกรธแค้นเยอะมากแล้วก็พอเห็นทหารก็พุ่งเข้าใส่ก็มีได้คำแนะนำจากพวกอาจารย์สายสันติวิธีจากหลายมหาลัยสรุปก็เกิดเป็นโครงการอาสาสมัครสังเกตการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนนะครับมีใครถูกจับแล้วไปไหนถูกจับยังไงออกมาหรือยังนะครับประสานงานกับกลุ่มศูนย์ทนายความก็แรกๆก็จะจับแบบใครที่แสดงการต่อต้านอย่างชัดเจนใช่ไหมคะหรือดูรุนแรงเขาก็อาจจะจับเลยตรงนั้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอช่วงหลังๆเนี่ยบางทีอยู่คนเดียวก็โดนจับพัฒนาการต่อมาก็เริ่มจากกังวลในเรื่องของภาพข่าวมากขึ้นนะฮะเริ่มจะใช้เทคนิคของการหลีกเลี่ยงภาพข่าวเช่นอยู่ในนอกเครื่องแบบจับขึ้นรถแท็กซี่อย่างเงี้ยการจับกุมกันนี้ก็ต้องรักษาข้อเท็จจริงอยู่อย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ยังไม่มีการใช้กำลังแบบใช้อาวุธอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงละเมิดสิทธิมนุษยชนไหมก็ต้องดูว่าคำว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ยเพดานของคณะรัฐประหารก็อยู่ที่ระดับไหนการประท้วงโดยไม่ใช้ความรุนแรงเนี่ยไม่ปิดถนนด้วยมันก็ไม่รู้ว่ามันละเมิดสิทธิมนุษยชนคนอื่นหรือเปล่าหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะกระทำได้โดยชอบธรรมหรือเปล่าในกรณีนี้ครับเรื่องเล่าจากจดหมายถึงนกพิราบเหล่านี้คือความจริงที่อาจจะเป็นแค่ส่วนเสี้ยวหนึ่งด้วยซ้ำที่เราไม่เคยรับรู้จากสื่อใดๆเลยภายใต้บรรยากาศความกลัวที่มีปืนมาจ่อหัวเราไม่มีใครกล้าพูดออกมาความจริงเรื่องที่ว่าเขาเป็นแค่นักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบปีนี้ความจริงที่ว่าเขาเป็นแค่แม่ลูกหนึ่งความจริงที่ว่าเขาเป็นคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังไม่เคยขึ้นเวทีอะไรแต่ทั้งหมดนี้พวกเขามีจุดยืนที่จะปกป้องประชาธิปไตยที่จะปกป้องสิทธิเสรีภาพของตัวเองด้วยการไปแสดงออกแค่ยืนชูป้ายกระดาษเพียงแผ่นเดียวแต่มันทำให้พวกเขาต้องถูกจับกุมคุมขังอยู่หลังลูกกรงบางคนถูกทหารใช้ความรุนแรงแต่ไม่เคยปรากฏออกสื่อเลยนี่คือความจริงที่เราได้จากจดหมายหลายฉบับเป็นความจริงที่เพื่อนเขียนถึงเพื่อนความจริงที่รุ่นพี่เขียนถึงรุ่นน้องรุ่นน้องเขียนถึงรุ่นพี่อาจารย์เขียนถึงลูกศิษย์ความจริงพวกนี้ถูกเปิดเผยออกมามันทำให้เราเห็นแง่มุมด้านต่างๆของความเป็นมนุษย์ของคนที่ถูกจับกุมคุมขังคนที่ถูกเรียกรายงานตัวเรื่องราวเหล่านี้ไม่ควรถูกหลงลืมไปเพราะการคืนความเป็นมนุษย์ก็คือการคืนความจริงคือไทยเราเนี่ยไปรับรองกฎหมายระหว่างประเทศไว้หลายฉบับนะคะซึ่งมันมีกฎหมายเกี่ยวกับด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยอยู่หลายฉบับฉะนั้นเนี่ยไทยก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายพวกนี้ด้วยปัจจุบันแม้เราจะไม่มีรัฐธรรมนูญก็ตามนะคะแต่ยังไงไทยก็ต้องปฏิบัติตามพันธกรณีที่ไทยไปรับรองไว้คือมันมีกรณีที่ทางโฆษกคสช.เนี่ยบอกว่าเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยสามารถปฏิบัติหน้าที่ตามกฎอัยการศึกโดยไม่ต้องรับผิดใดๆเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะมันมีคำพิพากษา
หลายคดีที่รับรองอยู่ว่าเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติเป็นไปตามกฎหมาย ถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะนำตัวไปควบคุมเนี่ยภายใต้กฎอัยการศึก7 วันเนี่ยหลังจากนั้น7 วันเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องปล่อยนะคะแต่ปรากฏว่าเราได้รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยว่ามีหลายคนที่ถูกนำไปตามกฎอัยการศึก7 วันเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นก็หายสับสูญไปอย่างกรณีอย่างเงี้ยนะคะถ้ามีการพิสูจน์ได้ว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารก็ต้องรับผิดในกรณีที่เอาตัวไปคุมขังก็ยังไม่ได้ให้เขาเนี่ยได้รับการติดต่อญาติซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันเป็นหลักการเบื้องต้นที่เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยควรที่จะต้องปฏิบัติแล้วไงแต่1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เห็นยิ่งกรณีต่างจังหวัดเนี่ยเราจะได้รับเรื่องราวร้องเรียนว่ามีจำนวนมากที่ไม่เผยแพร่สู่สาธารณะคือเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยจะไม่ออกคำสั่งเรียกให้คนต่างจังหวัดเนี่ยไปรายงานตัวแต่เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยจะใช้วิธีเข้าไปเนี่ยบุกไปที่บ้านแล้วจับแล้วก็เอาตัวไปอย่างกรณีเนี่ยค่ะเราถือว่าไม่ว่าจะรัฐอะไรก็ตามไม่ว่าจะรัฐทหารหรือว่ารัฐประชาธิปไตยเนี่ยกรณีอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการกระทบสิทธิเสรีภาพประชาชนอย่างร้ายแรงนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยไม่ควรทำค่ะคือผมถูกเรียกวันที่1 มิถุนาแล้วก็ช่วงระหว่าง1 มิถุนาถึง3พอให้ไปรายงานตัวที่3 มิถุนาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าถูกเรียกไปข้อหาอะไรการเรียกไปเนี่ยเรียกไปโดยประกาศชื่ออย่างเดียวนะครับแต่ระหว่างที่ก่อนที่จะไปเนี่ยก็มีการไปที่บ้านด้วยคือเจ้าที่ปกครองเจ้าที่ความมั่นคงเนี่ยไปที่บ้านที่ต่างจังหวัดของผมเนี่ยก็ไปสอบถามกับพ่อแม่นั่นมันทำสร้างต้นทุนสร้างความกลัวให้กับนอกจากตัวเองแล้วก็สร้างความกลัวให้กับคนอื่นซึ่งมันย้อนกลับมาสู่ความกลัวกับเราอีกเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่เราตัวเองที่ได้รับผลกระทบแต่นั่นหมายถึงคนที่เรารักหรือคนที่เป็นญาติกับเราเนี่ยมันสร้างภาวะความกลัวกับคนที่ไม่เกี่ยวข้องหรือไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเราหรือที่ออกมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าการไปทำข่าวในที่ชุมนุมต่างๆในที่มีการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยจะถูกเหมารวมว่าเป็นส่วนหนึ่งของการขัดเงื่อนไขที่ปล่อยตัวของผมมาหรือไม่ครับนี่คือการสร้างบรรยากาศความกลัวเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานคือคนที่ต่างชาติมองว่าเราเป็นประเทศที่ชอบยิ้มง่ายครับคือก็มีงานที่มองว่าการยิ้มของคนในไทยเนี่ยเป็นการยิ้มเพื่อเรียกปัญหาบุคลิกของคนไทยยิ้มเวลายิ้มก็เพื่อเรียกปัญหาแต่เราอาจจะมองว่าการยิ้มเนี่ยมันเป็นการแสดงออกง่ายๆที่แสดงออกเป็นการ KPI วัดค่าว่าอีกการยิ้มเนี่ยเป็นการแสดงออกซึ่งความสุขแต่จริงๆเขาอาจจะไม่มีความสุขก็ได้แต่เขาเพียงแค่ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาตกสรุปแล้วเราต้องการสังคมที่หลีกเลี่ยงปัญหาหรือโดยหลอกตัวเองว่ามีความสุขไปอยู่อย่างนั้นหลีกเลี่ยงความจริงโดยใช้รอยยิ้มมาปกปิดสิ่งที่อาจจะรู้สึกอึดอัดโล่งไม่สามารถที่จะถูกยึดหรือถูกกำกับด้วยความจริงชุดใดชุดหนึ่งได้เพียงแค่ชุดเดียวนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะเป็นการปูทางไปสู่อาจจะเป็นอาจจะเรียกว่าความสุขและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่จำเป็นต้องมีความสุขไปซะทุกเรื่องก็ได้นะผมคิดว่ามนุษย์ไม่จำเป็นต้องมีความสุขไปซะทุกเรื่องก็ได้ก่อนรัฐประหารเนี่ยมันมีสิทธิเสรีภาพในระดับหนึ่งที่ดีมากเลยทีเดียวก็คือว่าคือต่อให้จะมีเรื่องของมือปืนป๊อปคอร์นอะไรเงี้ยหรือว่าความกลัวของการแบบมีเรื่องกลวยเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแสดงออกมันก็ยังเป็นไปได้โดยแบบค่อนข้างเปิดเผยอะครับคือเราสามารถทำได้โดยที่อย่างน้อยเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้มีส่วนของการจับกุมหรือว่าการคุกคามครับแต่ว่าพอมาเทียบกับตอนนี้ที่เป็นอยู่หลังการรัฐประหารแล้วเนี่ยมันหน้ามือหลังมือมันเป็นลักษณะที่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐเองเนี่ยเป็นฝ่ายคุกคามประชาชนอย่างเราอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี้ยก่อนรัฐประหารเนี่ยเราอยากจะจัดกิจกรรมอะไรที่แบบถ้าเป็นพื้นที่เปิดของมหาวิทยาลัยเราก็แทบจะสามารถจัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรแต่พอหลังรัฐประหารเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผู้บริหารมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาโดนอะไรใครสั่งมาหรือเปล่าแต่แบบมันเป็นพื้นที่เปิดแท้ๆแต่เราจะจัดเขาก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้เราไม่อาจจัดกิจกรรมได้ครับคือเรื่องการแสดงออกการเมืองเนี่ยมันเชื่อมกับการคืนความจริงในส่วนหนึ่งนะฮะคือมันไม่ได้แปลว่าการแสดงออกการเมืองทุกอย่างเนี่ยจะ
จะสะท้อนถึงความจริงเสมอไปแต่ว่าการแสดงออกทางการเมืองเนี่ยมันเป็นกระบวนการหนึ่งที่สำคัญในการกดดันเพื่อค้นหาความจริงหรือว่าการพูดถึงความจริงหลายๆแง่ได้นะฮะคือผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ยคิดว่าเนี่ยสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันเพื่อชาติไม่มีทางออกแล้วจริงๆแต่คืออยากให้ท่านลองคิดจริงๆว่าไอ้ทางออกเพื่อชาติหรืออะไรตามแต่เนี่ยคือตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันควรเป็นการที่ประชาชนทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ว่าจะขัดแย้งกันหนักหนาแค่ไหนควรปล่อยให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนต่างๆไหมเพราะที่สุดท้ายแล้วเขาไม่ควรที่จะใช้กำลังห้ามหันกันนะเขาไม่ควรแต่มันไม่ใช่การที่มาเอาคณะรัฐประหารเนี่ยมาลงตุ้มเดียวแล้วก็บอกว่าโอเคฉันจะยึดสิทธิ์ในการตัดสินใจของคุณทั้งหมดแล้วต่อจากนี้คุณตามฉันอย่างเดียวแล้วต่อจากนี้บ้านเมืองสงบคือท้ายสุดแล้วอ่ะ13 ครั้งมาแล้วเนี่ยมันพิสูจน์ได้ยังฮะว่าจริงๆแล้วบ้านเมืองไม่ได้เคยสงบจริงๆคือผมคิดว่าต้องปล่อยให้สังคมค่อยๆเรียนรู้ไปอะครับคือมันเป็นพัฒนาการที่จะนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยแต่กระบวนการเหล่านี้ก็ถูกขัดขวางแล้วก็ถูกล้มโดยการรัฐประหารครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งผมคิดว่ามันเหมือนถุงยางคลุมกำเนิดไม่ให้ประชาธิปไตยเกิดนะครับให้เธอประชาชนเหตุการณ์มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2549 แต่กล่าวยังถึงที่สุดเหตุการณ์มันเริ่มขึ้นมาตั้งนานแล้วพอเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้ายได้ถูกหว่านทิ้งไว้ตั้งแต่เนิ่นนานแล้วปี 2553 หลายคนบอกว่าถ้าไม่ออกจากบ้านก็คงไม่ตายแต่คนเราแกล้งลืมไปว่าณจุดตรงนี้ฝั่งตรงข้ามนั้นมีชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตในบ้านของเขาเองปัญหาจึงไม่ใช่อยู่ที่ว่าใครออกมานั้นถูกยิงตายปัญหาจึงอยู่ที่ว่าทำไมประชาชนธรรมดาออกมาแล้วถูกยิงตายกลางถนนมากกว่าแผ่นดินจะดีในไม่ช้าความสุขจะคืนมาประเทศไทยศาลอาญาได้มีการไต่สวนการตายกรณีนายพันธ์คำกองนายชานรงค์พลศรีลานายชาติชัยซาเหลาและเด็กชายคุณากรศรีนิวัฒน์รวมถึงกรณี6 ศพของวัดปทุมวนารามซึ่งศาลได้ไต่สวนการตายพบว่าทั้งหมดถูกกระสุนปืนที่ยิงมาจากฝั่งทหารขณะที่ทหารเองเรากลับไม่พบว่าไม่มีแม้สักครั้งเดียวที่ทหารจะแสดงเจตนารมณ์ในที่สาธารณะว่าจะยิงกันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทหารกลับอ้างศักดิ์ศรีอ้างความเชื่อมั่นเพื่อกันตัวเองออกจากกระบวนการยุติธรรมกองทัพกบเกลื่อนความผิดของตัวเองด้วยการออกมากระทำรัฐประหารโค่นล้มระบอบประชาธิปไตยซ้ำแล้วซ้ำเล่าความบอบช้ำของประเทศชาติความสุขของประชาชนที่เหือดหายไปล้วนเกิดจากน้ำมือของทหารทั้งสิ้นกองทัพอ้างว่าออกมากระทำรัฐประหารเพื่อหยุดยั้งการเผชิญหน้าของทุกฝ่ายแต่กองทัพเองกลับระงับยับยั้งกระบวนการยุติธรรมปิดหูปิดตาปิดปากประชาชนไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์จับกุมคุมขังคนที่ไม่เห็นด้วยเรียกเข้าไปรายงานตัวประชาชนที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหารแต่ก็ยังอ้างว่าทั้งหมดนี้ทำไปเพื่อจะคืนความสุขให้กับประชาชนกองทัพทำให้ความขัดแย้งครั้งนี้ล้าวลึกจนยากเกินกว่าที่จะเยียวยามีแต่การคืนความจริงและความยุติธรรมให้กับสังคมเท่านั้นที่จะยุติความขัดแย้งครั้งนี้ได้สังคมก็ควรจะจดจำเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้ในฐานะโศกนาฏกรรมของชาติเราไม่ควรจะลืมเลือนหรือหลงเชื่อไปตามอคติที่กองทัพพยายามจะชี้นำเมื่อความจริงไม่ปรากฏความยุติธรรมไม่บังเกิดแล้วเราจะปรองดองกันได้อย่างไรจะคืนมาประเทศไทยการต่อสู้ดิ้นรนจบลงแล้วเขาได้รับชัยชนะเหนือตนเองเขารักพี่เบิ้มหนังสือเล่มนี้จบลงไม่ด้วยชัยชนะนะครับจบลงด้วยการที่
คนธรรมดาพ่ายแพ้ต่อรัฐเผด็จการถูกล้างสมองและถูกดูดกลืนเป็นส่วนหนึ่งของรัฐเผด็จการนั้นไป ไม่ให้อ่ะก็เป็นไงต่อพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วดินจะดีในไม่ช้าความสุขจะคืนมาประเทศไทย